สวัสดีครับทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นแก้วกาแฟเย็นครับเป็นแก้วพลาสติกหลังจากการดื่มแล้วเราไม่ได้ใช้งานครับทีนี้จะนำแก้วตัวนี้กลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับดีกว่าทิ้งไปเป็นขยะพลาสติกนะครับผมโอเคครับติดตามชมนะครับจากแก้วกาแฟเย็นแก้วพลาสติกครับผม